ก็สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะคะวันนี้อยู่กับช่องเกมเมอร์ทีวีกับ ICS กันอีกเช่นเคยวันนี้เรามาเปลี่ยนสกินใหม่เป็นสกินนี้ใครว่าสวยอย่าลืมคอมเมนต์ก็วันนี้เราไม่ได้มาเล่นชีวิตรอดแต่อย่างใดแต่ว่าชีวิตรอดทำไมไม่เล่นสักทีอ่ะจะ EP 4ทำไมยังไม่เล่นหรอก็มันมีข้อผิดพลาดอยู่อย่างหนึ่งนะทุกคนข้อผิดพลาดยีหลวงไม่หลวงหรอกก็คือไอ้พาร์ทที่4จะทำเนี่ยมันเซิร์ฟปัญหาหมดเลยคือไม่รู้เป็นอะไรอ่ะก็เลยจะมาสาธิตการยิงธนูว่าเราแม่นสักเท่าไหร่เนาะก็จะมาดูกันแล้วทีนี้เซิร์ฟที่เราจะไปเล่นธนูก็คือมีอยู่เซิร์ฟเดียวก็คือเซิร์ฟนี้ซึ่งจะมี5เซิร์ฟอันนี้เซิร์ฟเดียวแต่ว่าเซิร์ฟมันถูกลบไปไหนไม่รู้เลยทุกคนเราจะไปเล่นในจุดนั้นเลยจะคลิปไปตอนที่เราอยู่หน้าที่เราจะซ้อมยิงกันนะเพราะว่าวันหน้านะเสาร์หน้าหรือวันอาทิตย์หน้าหรือวันนี้แหละจะเพื่อนมานะตอนนี้ก็น่าจะมาแหละคนไปตัดดู10 วันก็จะมามั้งนะก็จะมายิงนะทุกคนไม่ตัดละก็คนไม่อยู่ก็มีคำหยาบอันนี้น้องจะเพื่อนน้อยก็เพื่อนบอกว่าเดี๋ยวเพื่อนอ่ะท้าสู้นะเพื่อนบอกเพื่อนจะท้าสู้แล้วก็เล่นตัวนะตัวฆ่าได้เลยแต่เราจะมาซ้อมยิงธนูซ้อมฟันดาบก่อนซึ่งจะไม่เล่นภาพไม่เล่นภาพนั้นด้วยเดี๋ยวไอ้เรื่องชีวิตรอดนะอันเก่าๆเนี่ยน่าจะติดค้างไว้ที่3เนาะแล้วจะเริ่มใหม่ตั้งแต่1ใหม่เลยโอเคไหมทุกคนอันนี้ไม่ก็เจอเครื่องอะไรแบบนี้นะเนี่ยไอ้ไม้ซีเฮดอะทุกคนมันทำอะไรไม่รู้แล้วถามว่าทำไมไม่ลง YouTube ว่าอยากเห็นสกินไม้ซีเฮดก็วันหน้านะทุกคนนี่นะจะเป็นปุ่มที่เรายิงถ้าเรายิงลูกดอกโดนมันจะเป็นแสงอย่างนี้นี่นะไฟมันจะอย่างนี้เลยแต่มันจะไม่ดับจนกว่ามันจะหายแล้วมีสิ่งที่แปลกกว่านั้นทุกคนเฮ้ยแปลกยังไงเหรออยากรู้กันไหมล่ะถ้าอยากรู้เราไปชมกันดีกว่านะสักครู่นะทุกคนถ้าถามว่าเอาไปทำอะไรเราเตรียมไว้ก่อนเราเตรียมไว้ใครอยากได้ยานี้ก็พิมพ์สั้นๆนะตามก็ได้พิมพ์สั้นๆเราจะมาให้ดูอะไรกันนะทุกคนซึ่งกับว่าอันนี้ทุกคนต้องเชื่อเรานะว่าเราไม่ได้ใส่ซีดอะไรเลยนะเล่นจบเดี๋ยวจะให้ดูไม่ได้ใส่ซีดนี่ทุกคนความแปลกของมันอยู่ตรงนี้เห็นอะไรไหมไม่เห็นอ่ะเดี๋ยวพาลงไปดูข้างล่างเห็นหรือยังนี่เป็นแบบนี้ทุกคนข้างในเราคุมอยู่แล้วมันไม่มีอะไรเลยและไม่ใช่สิ่งแปลกอีกอย่างไม่ได้มีสิ่งแปลกอย่างเดียวทุกคนนี่หลังจากที่มันจะมีธนูให้ดูไม่ใช่เหรอ
อะไรนั่นเหรอไม่บอกหรอกนะให้ดูเอาเองนะใช้ดูอย่างนี้เห็นอะไรหรือเปล่าแบบไม่รีโหลดเห็นอะไรหรือเปล่าชึบมาอยู่ตรงนี้เห็นอะไรไหมให้สต็อปมาดูก่อนใครไม่เห็นหรือใครเห็นแล้วก็จะไปให้ดูนะทุกคนนี่ดูทุกคนมันเป็นเรือคว่ำอันนี้เราไม่ได้สร้างเลยนะทุกคนเราไม่ได้สร้างเลยนี่มันเป็นเรือคว่ำทุกคนอย่างนี้เลยแล้วเราเห็นทีนี้เราเข้าไปในตัวเว้ยแล้วทีเนี้ยมันมีกล่องด้วยพอเรากล่องเข้ามามันเป็นแผนที่สมบัติพอไปดูกล่องมันอยู่กล่องนั้นเลยไม่ใช่กล่องเดียวแล้วก็ฮะทำอะไรนะทำคลิปโอ้ยังไม่เคลียร์กับพ่อก่อนนี่นะเรือคว่ำโอ้โหแล้วไม่ใช่แค่เรือคว่ำอย่างเดียวด้วยนะเนี่ยดูดิทุกคนใครสายตาดีตั้งแต่ที่เรายืนอยู่ตรงนั้นก็คนเห็นแล้วเนี่ยเป็นอะไรไม่รู้แต่ข้างในไม่มีเลยก็เลยทุบเล่นไปสักพักนึงคุณว่าทุบไปทุบมาแล้วมันเจอเนี้ยเจอเรือคว่ำเต็มเลยอันนี้ยังไม่ได้ดูเลยต้องดูสักก่อนไม่ใช่ไม่เอาไปยิงธนูแป๊บซ้อมยิงธนูต่อนะจุ๊บซ้อมยิงธนูอย่างนี้
เป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปไลค์คลิปนี้ขอให้ถึง15